สิ้นสุดการรอคอยครับกับยางมิชลินไพรมาซี่5ครับยางไพรมาซี่5รุ่นนี้สามารถใช้กับรถไฟฟ้าได้และก็รถ SUV ได้นะครับอย่างแรกเลยที่เราจะมาทำในคลิปนี้ก็คือการเปรียบเทียบลายดอกยางของไพรมาซี่4กับไพรมาซี่5นะครับเบรกบนถนนเปียกพัฒนาขึ้นนะครับตัวไพรมาซี่5ตอนนี้ได้อยู่เกรด A แล้วนะครับผมสิ้นสุดการรอคอยครับกับยางมิชลินไพรมาซี่5ครับในที่สุดก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นคอมิชลินนะครับรอมานานมากกับมิชลินไพรมาซี่5แล้วก็ดูสิครับหน้าตาเปลี่ยนไปเลยนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยไพรมาซี่3มาเป็นไพรมาซี่4เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่แตกต่างกันมากแต่พอมาเป็นไพรมาซี่5นี่คือปรับโฉมปรับรูปลักษณ์ลายดอกยางแบบใหม่หมดแล้ววันนี้คิมก็เลยต้องเอามารีวิวครับว่ายางไพรมาซี่5ตัวเนี้ยมันมีดียังไงบ้างเทคโนโลยีอะไรบ้างที่เขาใส่เข้ามาเพิ่มนะครับใส่ใจรายละเอียดส่วนไหนเป็นหลักนะครับผมจากที่ผมไปศึกษาข้อมูลมาเนี่ย3หัวข้อเลยนะครับที่เขาโฟกัสมากๆนะครับในมิชลินไพรมาซี่5เรื่องแรกเลยนะครับเรื่องของการรีดน้ำครับเรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของอายุการใช้งานครับเรื่องที่3ก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงานครับผมและอีกส่วนหนึ่งก็คือยางไพรมาซี่5รุ่นนี้สามารถใช้กับรถไฟฟ้าได้และก็รถ SUV ได้นะครับผมว่าไพรมาซี่5เนี่ยเป็นอัปทูเดตอะทันสมัยใช้ได้ทุกอย่างนะพูดง่ายๆคือไพรมาซี่5ตัวนี้มันแบบทันโลกอะอย่างเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ดีใช่ไหมคุณก็ใช้ไปเลยยาวๆนะครับรีดน้ำฝนตกต่อไปนี่น้ำจะท่วมโลกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ายางไพรมาซี่5ตัวนี้ก็รีดน้ำดีขึ้นประหยัดพลังงานแน่นอนช่วงนี้เรื่องพลังงานเป็นเทรนด์สำคัญของโลกนะครับแล้วก็รถ EV ไพรมาซี่5เขาก็เคลมว่าเขาสามารถใช้กับรถไฟฟ้าได้ด้วยนะครับอย่างแรกเลยที่เราจะมาทำในคลิปนี้ก็คือการเปรียบเทียบลายดอกยางของไพรมาซี่4กับไพรมาซี่5นะครับว่าหน้าตามันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแก้มยางเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วคิมจะมาคอมเมนต์ให้เพื่อนๆดูครับว่าหน้าตามันต่างกันยังไงบ้างนี่ครับด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็นยางไพรมาซี่4นะครับแล้วก็ด้านขวามือของผมนะครับเป็นยางไพรมาซี่5นะครับลายดอกยางเนี่ยต้องบอกเลยว่าไพรมาซี่5นี่ดูดุดันเพิ่มมากขึ้นนะครับลายดอกยางเนี่ยดูแบบชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเลยผมว่ามันเป็นการพัฒนาลายดอกยางนะที่ส่วนตรงนี้ผมว่ามันช่วยเพิ่มในการรีดน้ำระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้นมากกว่าตัวไพรมาซี่4นะส่วนตัวนี้นี่เหมือนตัวไพลอนสปอร์ต5เลยนะครับก็คือตัวเรื่องของเช็คความลึกดอกยางนะครับตัวไพรมาซี่5ตัวนี้ก็ใส่เพิ่มเข้ามานะครับรู้สึกว่าร่องรีดน้ำดูเหมือนจะกว้างขึ้นนะในทุกๆร่องเลยนะครับในไซส์เดียวกันนะอันนี้ไซส์225/50/18นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่คิมเห็นได้ชัดเลยนะหรือว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้นะแก้มยางของไพรมาซี่5ตัวนี้จะป่องมากกว่าตัวไพรมาซี่4นะไพรมาซี่4จะดูตรงมากกว่าคิมใช้แรงเท่ากันซ้ายขวาไพรมาซี่5เนี่ยแก้มยางมันสามารถให้ตัวได้ดีกว่าไม่รู้ว่าจะส่งผลต่อการโยนตัวไหมเวลาเราใช้งานจริงๆนะเดี๋ยวเราจะไปเทสกันยางจริงๆว่าไพรมาซี่5ดีกว่าไหมเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าไซส์เดียวกันนะไพรมาซี่5คือบุ๋มลงไปเยอะกว่าเรื่องไหลยางนี่ไหลยางโอ้โหผมว่าเทคโนโลยีไหลยางด้านในด้านนอกของเขานี่คือแบบใส่มาเต็มอ่ะดูดิเมื่อก่อนนะไพรมาซี่4ดูแบบเรียบๆเนาะไพรมาซี่5นี่ร่องระบายน้ำด้านในดูเยอะกว่าเยอะน่าจะรีดน้ำได้ดีเนี่ยนะน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ไพรมาซี่5ตัวนี้รีดน้ำได้ดีนะครับหน้าตาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับบอกเลยว่าถ้าคนชอบลายดอกยางแบบเรียบๆนะไพรมาซี่5อาจจะไม่ตอบโจทย์นะแต่ว่าลายดอกยางแบบนี้ดูดุแล้วก็ดูน่าใช้ดีน่าจะฟังก์ชันอลแบบว่าในเรื่องการรีดน้ำได้ดีมากขึ้นแน่นอนนะครับผมเฮดแวร์ในไพรมาซี่5ตัวนี้อยู่ที่420ตัวเก่าอยู่ที่340แปลว่าเพิ่มมา80เลยค่าเฮดแวร์เพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ยางไพรมาซี่5ตัวนี้เนี่ยสึกช้าขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับไพรมาซี่5ตัวนี้นะครับยางไซส์ที่เขาออกมาปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเริ่มที่ขอบ16นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ขอบ15อย่าง195/60/15 195/655ในตัวไพรมาซี่4ก็ไม่มีแล้วนะครับก็ต้องใช้ตัวไพรมาซี่4อยู่นะครับปัจจุบันถ้าในขอบ16นะครับ195/56 195/60/16ติดรถ Mazda มาก็มีนะครับผมแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่าง205/56 215/60/16ในขอบ16ตัวเนี้ยก็ถือว่ามีครบหมด215/56ของ Civic ก็มีนะครับขอบ17
215 4 57 215 50 17 215 5 17 225 50 17 215 60 17ที่ติดรถ HRV ตัวใหม่มาพายมาซี่5ก็มีนะครับขอบ18มีครบหมดนะครับ215 5 58 225 40 225 45 235 4 58มีครบหมดนะครับแล้วก็ขึ้นไปตัวแบบ SUV 235 50 18ตัวนี้ก็มีนะครับแล้วก็สูงสุดนะครับอยู่ที่ขอบ19นะครับ245 50 19 235 4 59นะครับพายมาซี่5ตัวนี้มีนะครับก็แปลว่ายาง Primacy 5 ณ วันนี้เนี่ยออกมาตั้งแต่ขอบ16ถึงขอบ19นะครับก็จริงๆก็คล้ายๆเหมือน Primacy 4นะครับแต่ว่าตัดตัวขอบ15ไปแล้วก็เพิ่มบางไซส์ในขอบ16ขึ้นมานะครับเป็นรถที่นิยมแล้วก็เป็นยางไซส์ปัจจุบันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ3หัวข้อหลักๆเนี่ยที่เขาบอกว่าเฮ้ย Primacy 5 ตัวนี้มันดีจากอะไรบ้างนะครับผมข้อที่1เลยนะครับเขาบอกว่ายาง Primacy 5 ตัวนี้เนี่ยรีดน้ำดีขึ้นถึง8% ระยะเบรกบนถนนเปียกเนี่ยประมาณ10เมตรก็กลายเป็นเหลือประมาณสัก9เมตรเมตรนึงเอาจริงๆนะมันคือแบบว่าเส้นยาแดงผ่า8เลยช่วงระยะว่าจะชนไม่ชนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการรีดน้ำบนถนนเปียกเพิ่มขึ้น 8% เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะมันเป็นเพราะว่าลายดอกยางที่เขาออกแบบใหม่เนี่ยแหละถ้าเพื่อนสังเกตดูนะลายดอกยางของเขาเนี่ยมันจะมีความกว้างเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะในลายดอกยางตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆลองดูเห็นไหมมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ออกไปบริเวณด้านข้างเนี่ยลายดอกยางด้านข้างไหล่ยางเนี่ยเขาออกแบบใหม่จาก Primacy 4 ตัวเนี้ยทำให้ยาง Primacy 5 ตัวนี้เนี่ยสามารถรีดน้ำได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับจากลายดอกยางตรงกลางลายดอกยางด้านข้างที่ขับน้ำออกจากหน้ายางได้เร็วเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญเขาบอกว่าร่องดอกยางนะครับลึกขึ้นอีกประมาณ 10% จากของเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยแหละครับที่ทำให้ยาง Primacy 5 ตัวนี้เนี่ยรีดน้ำได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับเราจะเข้าใจกันดีว่าพอมันใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยการรีดน้ำมันจะน้อยลงใช่ไหมแล้วก็เบรกบนถนนเปียกมันก็จะดรอปลงแย่ลงเยอะๆเลยใช่ไหมแต่ว่า Michelin Primacy 5 ตัวนี้เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Evergrip ถ้าเพื่อนๆเคยได้ยินเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าตลอดอายุการใช้งานตั้งแต่ 100% นะจนถึงแบบหมดดอกยางเนี่ยการรีดน้ำก็ยังดีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เพื่อนๆก็มั่นใจได้เลยว่าถ้าใช้ไปยาวๆแล้วเนี่ยการรีดน้ำก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Michelin Primacy 5และเทคโนโลยีที่2ที่คิมอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือชื่อ Max Touch นะครับไอตัว Max Touch ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้หน้ายางสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับส่วนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่ทำให้อายุการใช้งานเนี่ยมันได้นานเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะการที่มันกระจายแบ่งเบาภาระของหน้ายางเนี่ยให้มันกระจายไปทั่วพื้นที่หน้ายางเนี่ยมันช่วยทำให้การสึกเนี่ยมันช้าลงครับรวมถึงลายดอกยางด้วยนะที่ทำให้มันการขบพวกนี้มันดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นถึง 18% เอาพูดง่ายๆคือ 20% เพื่อนๆลองคิดดูนะ 20% สมมุติว่าคุณใช้ไป 50,000 กิโลเขาบอกเพิ่มขึ้นอีก 20% นั่นคือเท่าไหร่อีกประมาณ10,000 โลเท่ากับคุณใช้ไป 60,000 กิโลเงินที่คุณจ่ายไปสมมุติว่าคุณจ่ายเส้นละ 5,000 จากที่คุณได้ใช้ได้มูลค่า 5,000 กลายเป็นว่าคุณใช้เพียงแค่มูลค่าแค่ 4,000 บาทแปลว่าต้นทุนของการซื้อยาง Michelin Primacy 5 ตัวนี้ก็ถูกลงไปอีก 20% โคตรคุ้มนะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราจะเลือกซื้อยางตัวหนึ่งก็แบบเอาให้ยาวๆไปเลยใช้ยาวๆไปเลยนะครับ Michelin Primacy 5 รุ่นนี้นะครับประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นถึง 5% นะครับยางตัวนี้มันใช้ได้แบบ 60,000-70,000 โลถ้าลองคิดดูดิปัจจุบันนี้ค่าน้ำมันก็มีแต่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มันลดลงไป 5% ตลอดทั้งปีตลอดอายุการใช้งานเนี่ยมันถือว่าลดเยอะมากๆนะครับแล้วก็นี่ครับเขาเอาตัวฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยของ Pilot Sport 5 เข้ามาเพิ่มเติมนะครับการที่วัดดอกยางจะรู้แล้วว่ายางตรงนี้มันสึกถึงตรงไหนสึกตรงไหนละควรเปลี่ยนยางใหม่แล้วหรือยังนะครับตัวนี้แล้วก็ตรงนี้ครับนี่แก้มยางครับใช้เทคโนโลยีเดียวกับ Pilot Sport 5 ที่มันเป็นแบบสักหลาดนะก็เป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมเนาะส่วนสุดท้ายนะครับด้วยความที่ปัจจุบันนี้เนี่ยรถบ้านเราเนี่ยเป็นรถไฟฟ้ารถไฮบริดรถ SUV นะครับน้ำหนักเยอะยางพวกนี้มันก็สามารถที่จะ
รองรับน้ำหนักในกลุ่มรถประเภทนี้ได้นะครับที่มีแบตเตอรี่รถหนักๆแล้วถ้าสมมุติว่ารถที่น้ำหนักเยอะๆพวกนี้เวลาถูกกดทับแล้วมันต้องมีแรงบิดที่เยอะในการออกตัวมิชลิน Primacy 5 รุ่นนี้เขาก็ออกแบบเนื้อยางออกแบบเทคโนโลยีทุกๆอย่างเนี่ยเพื่อให้สามารถใช้งานกับรถประเภทนี้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยPrimacy 5 ต้องเรียกว่าค่อนข้างทันสมัยนะในยุคปัจจุบันมากๆว่ายางที่มันออกมาใช้จริงๆมันต้องเหมาะสมกับรถในยุคนั้นด้วยนะครับก็เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ Michelin Primacy 5 เนี่ยไม่ตกหล่นเลยส่วนต่อมานะครับมาดูที่สติกเกอร์นะครับในยางไซส์เดียวกันนะ Primacy 4 กับ Primacy 5 เนี่ยผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับอย่างแรกเลยนี่ Primacy 5 ดัชนีรับน้ำหนักตัวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจากของเก่า Primacy 4 95ตอนนี้มาเป็น99แล้วในไซส์เดียวกันนะการรับน้ำหนักของตัวนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับจาก690กิโลเป็น775กิโลนะครับ100โลอ่ะต่อเส้นหนึ่งที่มันรับน้ำหนักเพิ่มได้ก็เท่ากับ400โลเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบข้อสงสัยได้เลยว่ายางธรรมดาสามารถใช้รับน้ำหนักของรถไฟฟ้าได้หรือเปล่านะครับMichelin Primacy 5 ตัวนี้ตอบโจทย์ได้นะครับผมเรามาดูตัวลาเบลต่อไปนะครับเรื่องประหยัดน้ำมันเรื่องเบรกบนถนนเปียกแล้วก็เรื่องเสียงนะครับเรื่องประหยัดน้ำมันได้เกรด B เท่าเดิมผมว่านะไอ้ที่ 5% ที่เขาบอกมันอาจจะไม่ได้แบบแตกต่างอะไรแบบชัดเจนมากๆนะแต่ว่ามันก็ยังเท่าเดิมเนาะอยู่เกรด B เหมือนกันนะครับนี่เบรกบนถนนเปียกพัฒนาขึ้นนะครับจาก Primacy 4 เนี่ยได้เกรด B นะครับ 1.40ตัว Primacy 5 ตอนนี้ได้อยู่เกรด A แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแบบสายซิ่งแล้วก็ฝนตกน้ำท่วมตัว Primacy 5 ตัวนี้รีดน้ำได้ดีมากกว่าเดิมนะครับส่วนสุดท้ายนะครับเรื่องเสียงอยู่ที่70เดซิเบลนะจาก69เป็น70นะก็เพิ่มมา1เดซิเบลนะถามว่าเยอะไหมก็นิดนึงอ่ะเหมือนแบบจี๊ดที่หูเวลาใช้งานจริงๆนะแต่ผมว่าโอเคแหละลายดอกยางพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่ทำให้ส่งเสียงเยอะขึ้นพอเขาใส่ใจในเรื่องลายดอกยางการรีดน้ำการสึกผมว่าพวกนี้มันทำให้เกิดเสียงที่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนแต่ถามว่า1เดซิเบลมันทำให้รู้สึกแบบน่ารำคาญไหมผมว่าไม่แทบจะไม่รู้สึกแตกต่างเราเปิดแอร์เสียงดังบางทียังดังกว่าเสียงยางเลยนะครับโดยรวมทั้งหมดของ Michelin Primacy 5 ผมว่ามันเป็นยางที่ออกมาตอบโจทย์ได้ทันยุคทันสมัยกับรถที่มีในปัจจุบันนี้มากๆสมรรถนะในการรีดน้ำที่มันดีขึ้นเนี่ยผมว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะที่แบบว่าเวลาเราจะเลือกใช้อ่ะเราต้องถามตัวเองเฮ้ยมันรีดน้ำนี่มันเบรกดีหรือเปล่ามันก็เป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่แบบว่าเฮ้ยยาง Primacy 5 ตัวเนี้ยมันทำงานได้ดีขึ้นอีกอย่างสภาพเศรษฐกิจแบบแย่สุดๆนะวันนี้เนี่ยแล้วเราได้ยางที่แบบคุณภาพดีๆแล้วอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นเกือบ 20% น่ะผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบคุ้มอ่ะเหมือนเราจ่ายตังค์ทีเดียวแล้วจบใช้เพิ่มไปอีกครึ่งปีอีกปีนึงเหมือนต่ออายุการใช้งานของยางเราไปอีกอ่ะผมคิดว่าเฮ้ยการที่มิชลินเนี่ยเขาออกยาง Primacy 5 ตัวใหม่ออกมาเนี่ยมันตอบโจทย์ในหลายๆเรื่องของหลายๆคนนะครับเรามาพูดถึงเรื่องราคาเรื่องสุดท้ายแล้วราคาเท่ากับ Primacy 4ทุกๆคนก็หายห่วงได้สำหรับพอมิชลินอยู่แล้วใจรักมิชลินอยู่แล้วเนี่ยอาจจะตอบโจทย์เพื่อนๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นในการขับขี่แต่ว่ายังไงเพื่อนๆต้องติดตามกันนะครับเพราะว่าคิมจะไปเทสกับรถคิมอยู่แล้วนะครับยางมิชลิน Primacy 5 รุ่นนี้เนี่ยสมรรถนะเป็นยังไงบ้างเข้าโค้งเป็นยังไงบ้างเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปแก้มมันแบบค่อนข้างบวมๆนิดนึงไม่รู้ว่าเขาพัฒนามาแล้วมันจะพอใช้รถ SUV อย่างที่เขาบอกว่ามันใช้ได้มันรับน้ำหนักได้รับแรงบิดได้แล้วมันจะโยนตัวเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะทำให้แบบเสียการทรงตัวหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไปใช้กับรถเล็กผมว่าอาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Michelin Primacy 5 นะครับออกมาสักทีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะเพื่อนๆถามมากันปีกว่าแล้วต่างประเทศออก Primacy 4 พัดมาเมืองไทยมาเลย Primacy 5 จบฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไทยบิดของเราให้ได้ซับถึง100,000 ซับสักทีนะครับผมถ้าเพื่อนๆกำลังจะซื้อยางนะครับเข้าไปได้เลยครับที่ไทยบิดของเรามีตัวเลือกยางให้เลือกซื้อแบบเยอะมากแล้วก็ Primacy 5 ตอนนี้ก็มีจำหน่ายในไทยบิดของเราแล้วนะครับผมยังไงติดตามคลิปหน้านะครับว่าเราจะรีวิวยาง Michelin Primacy 5 เป็นยังไงบ้างติดตามนะครับ